ความรักมันก็มากับความทุกข์อ่ะถ้าไม่มีความรักเลยไม่อยากทุกข์เลยก็ต้องไม่มีความรักถ้าความรักจะนำมาซึ่งความสุขให้กับเราแล้วอ่ะก็แฟร์กับมันหน่อยถามตัวเองก่อนแล้วมีความรักแล้วมีความสุขหรือเปล่าล่ะมีค่ะก็มีความสุขใช่ไหมความสุขกับความทุกข์มันมาด้วยกันเสมอนะแล้วเวลาที่มีความรักอ่ะมันมีความทุกข์ตรงไหนบ้างจริงๆเวลามีความรักมันมีความทุกข์มาหลายรูปแบบเนาะทุกประการอะผิดหวังบ้างเสียใจบ้างต้องร้องไห้พูดไม่ดีเขานอกใจมันก็มีเยอะอะแต่ว่าก็กลับมาถามตัวเองใหม่อะว่าแล้วสุดท้ายแล้วอะไอความรักมันทำให้เรามีพลังขึ้นไหมมันทำให้เราสดชื่นขึ้นไหมแล้วมีความสุขขึ้นไหมมีความสุขขึ้นค่ะบางทีมันก็ต้องแลกนะเอาแฟร์ของชีวิตเลยอะความรักมันก็มากับความทุกข์อะถ้าไม่มีความรักเลยไม่อยากทุกข์เลยก็ต้องไม่มีความรักเพราะฉะนั้นถ้าความรักจะนำมาซึ่งความสุขให้กับเราแล้วอะก็แฟร์กับมันหน่อยว่าบางทีอะมันก็จะมีความทุกข์มาด้วยนะแต่เอาเข้าจริงแล้วถ้าเราทำอย่างดีแล้วเราทำอย่างเต็มที่แล้วอะก็อย่าไปกังวลว่ามันจะมีความทุกข์เลยทำให้มันเต็มที่จริงๆเถอะถ้าเราทำอย่างเต็มที่แล้วเชื่อเถอะช่วงเวลาที่เรามีความสุขอะมันจะสุขกับมันมากจริงๆแล้วบางทีแล้วถ้าเรามัวแต่ไปกังวลว่ามันจะมีความทุกข์มันจะมีความทุกข์เรานั่นแหละเป็นคนที่ดึงดูดความทุกข์เข้ามาเรานั่นแหละเป็นคนที่ดึงดูดความเสียใจเข้ามาบางทีมันอาจจะไม่มีหรอกนะไอ้ความเสียใจหรือความทุกข์อะแต่เราไปดูดมันมาไงเราก็เลยทำไม่เต็มที่อะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรักเต็มที่อยากจะแบบวันนี้อยากจะหวานกับเธอเต็มที่แต่มันดันกลับเพราะกลัวทุกข์อะถ้าจะให้ก็ให้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็รู้สึกเต็มที่กับความสุขนั้นจริงๆแล้วเวลาทุกข์ก็ยอมรับมันบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันพ่วงมาทำอย่างเต็มที่แล้วมันจะทุกข์ก็แฟร์กับชีวิตหน่อยมีความสุขได้จากความรักอ่ะก็มีความทุกข์ได้จากความรักนั่นแหละแต่ที่สำคัญคือเราอ่ะต้องไม่กังวลจนกระทั่งไปดูมันเข้ามาทำความรักของเราให้เต็มที่แล้วเราจะรู้ว่าเอานะรักมันนำมาซึ่งความสดชื่นเวลาเจ็บอ่ะบางทีมันก็คุ้มค่านะติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนต้องพอดแคสต์อภัยรักตันเท่านั้นฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกันเออภัยรัก